กชายนะคะขึ้นเยอะมันกินนะ ดูขึ้นวิวรอบๆน้องบอสไม่ใส่แว่นมาเหรอ อ๋อจากคอนแทคมาแล้วใช่ไหม น้ำทะเล น้ำทะเล น้ำทะเลตีหน้ามัน พี่แอนวามันจะได้เหรอวันเนี้ย ได้ พี่แอนวาใช้อะไรเป็นเหยื่อ กุ้ง แล้วพี่แอนวาแล้วพี่ แล้วพี่แอนวาวางกระติกน้ำดีไหมอ่ะ มันจะล้มไหมอ่ะ ไม่รู้ เอาวางไว้ตรงซอกนี้สิซอกนี้ซอกนี้ ไปแล้วค่ะน้องบอสไปแล้วค่ะ บอสไม่เตรียมมาว่ายน้ำหรอวันเนี้ย นี่นะคะ เด็กลำปางเขาไม่เคยมาทะเลค่ะ เขาก็จะสู้ทะเลอย่างนี้เลยค่ะเพราะพรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้ว ไปแล้วโยนไปแล้ว ลองดูซิว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่า อาหารทะเลฝีมืออันวาเนี่ยโอ้โหติดแล้วเอาได้ด้วยอะ โอ้ ได้แต่มันกระเด็นใส่อาเนี่ยแล้วมันหลุดไปตรงเนี้ย แล้วไงอ่ะ เห็นค่ะอาถ่ายคลิปทันค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะคุณหลานแต่ยังไม่ได้กินนะคะ โอ้คุณอา หลุดค่ะหลุดฟิวล่วงไปข้างล่างเอาใหม่โชว์ฝีมือหน่อยสิมันติดเร็วมากเลยเนาะ ใช่ วิวรอบก็พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะอากาศดีมาก